สวัสดีครับวันนี้จะพามาเที่ยวที่สะพานสายลุงจังหวัดสมุทรสาครเดี๋ยวไปดูกันเลยครับตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณลานจอดรถของสะพานสายลุงแล้วนะครับสะพานสายลุงก็ตั้งอยู่ที่ตำบลกาหลงอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครห่างจากมหาชัยไปไม่ไกลถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพก็น่าจะใช้เวลาสักประมาณน่าจะ1 ชั่วโมงครับเดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในของสะพานสายลุงกันเลยครับวิวสวยงามมากวันนี้โชคดีมากเลยครับมีนกบินมาต้อนรับด้วยว้าวถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับและที่นี่ก็มีข้อห้ามไม่ให้นำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปกินในสะพานเดี๋ยวถ้าเมามาอาจจะเป็นอันตรายตกสะพานได้ครับตรงนี้ก็คือสะพานสายลุงที่เป็นสะพานปูนทอดตัวลงสู่ทะเลที่มีสีสันที่สวยงามประกอบกับภาพของนกทะเลที่บินอยู่ข้างๆทำให้ได้วิวที่สวยงามมากตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงอากาศเลยร้อนนิดหนึ่งครับถ้าใครมาเที่ยวที่นี่ก็เตรียมหมวกมาด้วยนะครับถ้ามาในช่วงกลางวันตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวไปดูวิวรอบๆสะพานสายลุงกันเลยครับก่อนกลับก็อย่าลืมแวะไปซื้ออาหารทะเลที่อยู่ด้านหน้าสะพานนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้างส่วนใหญ่สินค้าที่ขายที่นี่จะเป็นปลาทะเลตากแห้งครับอาหารทะเลของสมุทรสาครนี่ก็ถือว่าขึ้นชื่อที่สุดอยู่แล้วครับ
แต่วันนี้ผมยังไม่กลับนะครับเดี๋ยวไปดูสะพานสายลุงอีกจุดกันต่อเลยครับตรงนี้ก็เป็นสะพานสายลุงอีกจุดแต่เป็นสะพานไม้ครับโดยอยู่ห่างจากสะพานสายลุงจุดแรกประมาณ100เมตรวิวทะเลที่นี่ก็ดูสวยงามมากครับสุดท้ายนี้ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้า